วันนี้นะคะเป็นวันหยุดของป้าป้อมอยากนั่งพักชิลๆอ่านหนังสือดูซีรีส์จิบชาสบายๆส่วนเรื่องทำกับข้าวนะคะ วันนี้ก็คงต้องพักไว้ก่อนล่ะค่ะไม่ได้ค่ะพี่ป้อมค่ะวันนี้พี่ป้อมต้องสอนหนูทำข้าวหมกไก่ค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหาร สวัสดีค่ะนี่ป้าป้อมนะคะไม่ใช่เชฟป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchen ดีค่ะ สวัสดีเพคะ สวัสดีจบหรือยัง แล้วนึกยังไงถึงบอกพี่ว่าอยากกินอาหารที่ออกแขก อยากจริงๆเป็นคนชอบทานอาหารอินเดีย ๆ ชอบทานอาหารแขกแต่ทำไม่เป็น คนเราไม่ได้รู้ไปทุกอย่าง อ่า อาหารอินเดียอาหารแขกทั้งหลายเนี่ยเครื่องเทศมันเยอะ ครับ ความซับซ้อนเขามีคือ ครับ พี่ต้องบอกเลยว่าแขกเนี่ยเขาเก่งเรื่องการใช้เครื่องเทศ จริง แต่บังเอิญพี่อะได้ตำราแล้วได้ฝึกทำข้าวหมกไก่ โอ้โหนี่ของโปรดเลย จากคนมุสลิมจ โอ้โห ริง ดี ๆ มันจะไม่ได้เป็นข้าวหมกไก่สีเหลืองล้วนๆนะ แต่จะเป็นสีเข้มๆทึบๆนิดหนึ่ง แต่รับรองว่าหอมมา อู้ ก ตายละเคยบอกแม่บ้านให้ไปเอาเครื่องเทศมานางไปเอานี่มาตลปัดธรรมาส เครื่องเท แล้ว ศ ก็ไมโครโฟน แล้วนิมนต์พระมาด้วยป่ะ ใช่ก็เลยต้องไปตีแบบแตะแขนบอกไม่ใช่เครื่องเทศอย่างนั้น เอาล่ะ อย่านอกเรื่องนาน เรามาลงมือทำกันเลย ได้สิค่ะ แต่โดยธรรมเนียมแล้ว ถ้ามาถึงครัวชั้นสูง พี่จะแจกผ้ากันเปื้ อู้ อน ตายแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ธรรมเนียมที่ 2 ของครัวชั้นสูง นั่นคือ ก่อนจะเริ่มทำอาหาร ค่ะ ล้างมือค่ะ ได้เลยค่ะ ยืนด้านนี้เลย ด้านนี้ เพราะว่าวันนี้ พี่จะให้ป๋องแปมท ค่ะ ำแต่วันนี้ป้าป้อมต้องบอกเลยนะคะว่า การทำข้าวหมกไก่เนี่ยต้องมีความแม่นในเรื่องของเหลว และเครื่องปรุงต่างๆ นี่ค่ะ ลายมือป้าป้อมเองเลย คือสูตรทำข้าวหมกไก่ แต่ที่ป้าป้อมหัดมาเนี่ยมันเป็นสูตรที่ใหญ่มาก ดังนั้นป้าป้อมจะต้องลดขนาดลงมาให้เล็กลง ค่ะ แต่ว่าเมื่อเราแจกสูตรนะป้าป้อมจะแจกสูตรเต็มเลยค่ะ นี่ เราเริ่มกันเลยจากการทำเครื่องแกงที่ว่า ตื่นเต้นจังเลย นะ ค่ะ อย่างแรกเลย กระเทียม กระเทียมค่ะ ใช่กระเทียมจริงๆแล้วตามส่วนของป้าป้อมเนี่ยใช้ประมาณ 40 กรัม เอาเป็นตวง ได้ ขอเป็นเศษ1/4 ถ้วย เช่นส่วนสีถ้วยค่ะ ต่อไปขอเป็นหอมแดง หอมแดงค่ะ จะหอมแดงหรือหอมแขก ก็ได้ ทั้งนั้นนะคะ ต้องหั่ แต่ น ว่า นะ หั่นค่ะ ไม่ต้องละเอียดมาก ใช่ค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากป้าป้อมบอกแล้วไงคะ ครัวชั้นสูงป้าป้อมมีเครื่องทุ่นแรง นี่ และเครื่องทุ่นแรงตัวเดียวนี่แหละป้าป้อมใช้ทุกอย่างเลย ต่อไปเราต้องการพริกชี้ฟ้าเขียว พริก หา ชี้ ซิ ฟ้าต้อง พริ เป็ ก นอัน ชี้ นี้ ฟ้าเขียวใช่สำหรับวันนี้จะใช้ประมาณ 4 เม็ด 4 เม็ดเม็ดใหญ่เม็ดเล็กดี เม็ด ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ คละๆ ประมาณ กันไป เนี้ย นะคะ อ่า ชีนกเป็นนก ชีฟ้าเป็นพริกนะคะ คือทำกับข้าวก็เหนื่อยแล้วนะ ไล่ตามมุกคุณปอมแปมเนี่ยเหนื่อยหนั ต้อง ก ขอ อี โท ก ษจริงๆนะคะทุกคน เมื่อมีพริกชี้ฟ้าเขียวแล้ว ก็จะมีพริกขี้หนูสีเขียว พริกขี้หนูเขียว พริก ค่ะ ขี้หนูเขียวอันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยสำหรับในตัวข้าวเนี่ยพี่เลือกใช้พริกจินดา คือพริกขี้หนูเม็ดใหญ่แบบนี้นะคะ และสีเขียวค่อนข้างเข้ม พริกขี้หนูจินดาเนี่ยพี่จะใช้ประมาณ 40 กรัมก็คือประมาณนี้โอเค จะเผ็ดมากไหมฮะ ถ้ากลัวเผ็ดให้ไม่ต้องใส่พริกขี้หนู อืม ได้ ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรรมวิธีการทำเนี่ยแค่นี้ไม่เผ็ดหรอกมันจะกระจายไหม Oh my god พอดีเลยค่ะ เอาขึ้นมา
หั่นให้เล็กลงหน่อย อ๋อค่ะ เล็กลงหน่อย ดิฉันว่านึกว่าเหมือนตาช่างในตลาดที่ดึงถาดออกมาได้ ก็หั่นให้มันพอปั่นได้ ค่ะ อ่า เป็นประมาณนี้นะฮะ หลังจากนี้นะคะ เชื่อไหมว่าในเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่ใส่คือขิงแก่ ขิงแก่เหรอฮะ า อันนี้ หยิบขิงแก่มา ต้องปอกไหมฮะ ควรค่ะงั้นพี่ทำให้ดีกว่านะ เพราะพี่อยากกลับบ้านเหมือนกัน เพราะพี่อยากกินข้าวหมกไก่แล้วเหมือนกัน ค่ะแต่ไม่ต้อง ไหน ไม่ถึงกับต้องเป็นแว่น ลอง ใช่ไหม เอาไป ฮะ ชั่งก่อน เอาประมาณเท่าไหร่ เอาประมาณ 30 กรัม เดะเลยเห็นไหม เอา คะ มา พี่ป้อมค่ะ เอามา เทียบกับตอนที่พี่ป้อมไปบลายเชฟในทอล์กกระเทยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ เออคือตอนนั้นอ่ะ พี่ว่าพี่เครียดกว่านะ สอนปอมแปมโดยไม่เห็นหน้าเนี่ยแต่แปลกนะ พี่ทำอะไรพี่เดาใจปอมแปมได้เหมือนแบบพี่กำลังจะเห็นหน้าปอมแปม ใช่ เลย ค่ะ แล้วอีก สมง อันหนึ่งที่ปอมแปมไม่คิดว่ามันจะใส่ในนี้ ในตัวเครื่องแกงคืออะไรรู้ไหม ขอเดาว่ามะนาวค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ขอเดาว่าสะระแหน่ค่ะ ก็เกือบหมดละเอาผักชีฝรั่งมาแล้วกัน เยอะไหมคะดูของโปรดอีก พี่ เฉยเลย ขอ 40 กรัมมันจะได้กรัมประมาณนี้ ลองหยิบกรัมประมาณนี้ กรัมครับ อีกนิดนึง เกือบ นี่เก่งมาก นี่กำประมาณนี้ดูกำพี่ดิ ดีมากพับก็ได้แล้วก็หั่นลงไปในนี้ วันนี้ของโปรดเลย ใช่ กินสดก็อร่อยนะ ใช่ หอมมาก ใส่ต้มยำก็อร่อย ใส่ลาบ ใส่อะไรอย่างเงี้ย โอ้ พี่ก็ชอบมากเหมือนกัน นับสิครบหรือยัง ก็คือกระเทียมหอมแดงพริกชี้ฟ้า เขียว แล้วก็พริกเขียว พริก ขี้หนู ขี้หนูเขี เขีย ยว ว แล้วก็ขิงแก่แล้วก็ผักชีฟ้าอุ้ยตายละแผ่นใหญ่ขอชิม ดูชาววังนะคะอันนั้นท่าเด็ดสิโอเค วันนี้นะคะป้าป้อมก็จะใช้เครื่องทุนแรงคู่ใจอันเดิมของเรา นั่นก็คือเครื่องปั่นมือ แต่เครื่องปั่นมือเนี่ยเคยเตือนไว้หลายครั้งแล้วว่าการจะปั่นมันเนี่ยต้องมีของเหลวลงไปผสมด้วยนิดหน่อย เพราะไม่งั้นเนี่ยเครื่องปั่นไม่ทำงาน ดังนั้นเอาน้ำมันพืชมาเลยอุ้ยเดินไกลจัง อ๋ออยู่นี่ที่ฉันนึกว่าเห็นวางตัวนี้นึกว่าไปล้างจานค่ะ โอเค อย่ามาก ของเหลวที่จะใส่ถ้ามากเกินไป มันก็จะ สิ่ง เฉียด ต่างๆ จะกระเด็นแล้วไม่ละเอียด เมื่อกี้เกือบตกใจวิ่งขึ้นเรือหางยาวแล้วค่ะ เห็นไหมคะพอถึงของเหลวเขาก็จะเริ่ม อ๋อนี่ไง แล้วค่ะงั้นทำต่อไป กดอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ กดแล้วก็เอาขึ้นลงได้บ้าง ครั เช่ บ นนี้ แล้วก็ดูให้เขาละเอียด ครับ เกินเลยค่ะ ค่ะอุ้ยง่ายจังเลย ใช่ และเห็นไหมว่าของเหลวต้องประมาณหนึ่ง ครับ ถ้าเยอะเกินไปเนี่ย ดีด ตัวหอมกระเทียมมันจะดีด ดี และ ด มันก็ ใส่ห จะ น้า ปั่น เรา ไม่ละเอียด เอาละเอียดเลยค่ะ อืม เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผักเขียวไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นพวกหอมกระเทียมเนี่ยควรจะต้องละเอียด ครับ หอมกระเทียมขิงพวก ครั ผั บ กหัว ต่อไปสิ่งที่เราต้องเตรียมคราวนี้ เราจะทำไก่แล้ว อุ๊ยตื่เต้ นอกจาก จัง เครื่องแกง ค่ะ เราก็จะต้องเตรียมโอ้โหนี่ชื่นใจน่าส่งเข้าไปแข่งนะ ทำอาหารดูสะอาด ค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะหุงกับข้าว ก็คือนมเปรี้ยว อ๋อฮะ แต่คำว่านมเปรี้ยวของพี่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าโยเกิร์ต ค่ะ เพราะว่าการใช้โยเกิร์ตเคยลองแล้ว อยากอร่อยใช้โยเกิร์ตปรากฏว่าหนักเกินไป อืมฮะ มันทำให้ข้าวสุกไม่สวยงาม นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะใช้นมข้นจืด อืม และบีบมะ มะนาน าว เหรอ ว ครับ ถูก อุ๊ย ต้อง ตื่นเต้นจัง นมข้นจืด 1 กระป๋องเนี่ยคือ 385 ซีซี เห็นไหมคะ ฮะ เกือบ 400 ดังนั้นวันนี้สูตรใหญ่เลยเนี่ย มันคือ 30 ชิ้น วันนี้เราจะทำแค่ 10 ชิ้น ค่ะ ดังนั้นพี่ก็จะเอาแค่ 1 ใน 3 เพราะฉะนั้นก็คือ 1 ใน 3 ก็คือ อัน200ฮะ200 หาร 3 หาร 3 400หาร3ก็จะ เด็ ได้ กอักษรไป ไปคิดที่บ้านดีกว่า ประมาณ85เอ้ยอ่านสัก 128 90ประมาณเกือบร้อย เกิน 385 หาร 3 ก็ต้อง100 กว่าสิพี่ ประมาณครึ่งถ้วย
เอาใส่นี่ค่ะอ่า โอ้ถ้วยเล็กค่ะไม่กล้ายกค่ะ พอดีเชื่อพี่ นี่ ต่อไป มะนา หาง ว เอามะนาวมาปอมแปมเนี่ยหยิบเนี่ยนะพี่อยากให้ปอมแปมลองเลือก เวลาคนเราหยิบมะนาวเนี่ยเราควรจะเลือกที่มีสีเหลืองหน่อย เพราะมันเริ่มแก่ อันนี้มันเขียวมากแต่อันเนี้ยดูเหลืองสุด เพราะแก่อันนี้เหลืองกว่าไหมถ้าเหลืองกว่าเนี่ยแล้วจับดูนิ่มกว่า นิ่มกว่า มันจะให้น้ำเยอะ อ๋อก ว่า ค่ะ ลองดู เห็นไหมคะ ฮะ มันจะจับเป็น เป็นก้อนๆ ก้อน นะ ก้อน ฮะ นี่คือนมเปรี้ยวแบบที่เราทำเอง คือการที่ตัวนมจะเริ่มจับเป็นก้อนนะคะปอมแปมพร้อมที่จะหุงข้าวหรือยัง พร้อมมากเลยค่ะ เพราะว่าในการหุงข้าว เรามีส่วนผสมที่เพิ่มมาอีก นั่นก็คือผงกะหรี่ ค่ะ ย่าย าฝรั่งอุ้ย ย่าฝรั่งจริง ๆ เนี่ เนี่ยนะคะสำหรับคนทำกับข้าวอย่างป้าป้อมจะมีติดบ้านไว้ แต่จริงๆแล้วตอนที่คนที่เขาสอนป้าป้อมมาเนี่ยเขาใช้สีย่าฝรั่งซื้อได้ตามร้านเครื่องเทศนะคะ มีสีย่าฝรั่ง ซึ่งจะถูกกว่า แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ใช้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะคะ อันนั้นคือสิ่งที่เขาสอนมา แต่พอดีเมื่อเราท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ เราสามารถซื้อย่าฝรั่งหรือแซฟฟรอนได้ในราคาถูกลง ก็ซื้อแช่ตู้เย็นไว้เถอะค่ะ สิ่งที่ป้าป้อมใส่ไปที่ตอนผัดด้วย นั่นก็คือมะเขือเทศ เอามะเขือเทศมาผ่าสีเลยค่ะ ปอมแปมหยิบมาผักชีมาทั้งต้น เอาทั้งต้นนะคะ เอามาสัก2 ต้นนี่แหละค่ะ ไม่ต้องหั่นเหรอคะ หรือเด็ดไหมคะ ไม่ต้องค่ะ ลงไปทั้งอย่างนี้เลย ค่ะ คราวนี้เราพร้อมหรือยังที่จะท I'm ready boy I'm ready boy ำวันนี้ป้าป้อมเตรียมไก่ ไว้เอาละค่ะปอมแปม ค่ะ เลือกสะโพกให้5 ชิ้นสะโพก5น่อง5การใช้สะโพกหรือขาเนี่ยที่เราชอบเพราะว่าการที่ทำอาหารด้วยเนื้อสัตว์ที่ติดกระดูกเนี่ย ค่ะ มันจะมีความหอมหวานมันมากกว่า เราจะหุงข้าวแล้วนะคะ ค่ะ คือทั้งทำไก่และหุงข้าว ตอนเนี้ยป้าป้อมขอใช้หม้อที่มีการเคลือบกันติดคือเทฟลอนนะคะ อันนี้เพื่อความปลอดภัยของมือใหม่ เนื่องจากเวลาเราหมกไก่อยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ ถ้าหม้อไม่เคลือบมันอาจจะติดหม้อได้นะคะ ว่าไปปอมแปมเองก็อยู่คอนโดนะปอมแปมมีประสบการณ์ในการทำอาหารดีร้ายยังไง อุ้ยส่วนมากดี แต่ส่วนมากกว่าคือร้าย ตอนนี้พี่ตั้งหม้อสำหรับหุงข้าว1 หม้อและนี่คือหม้อใส่น้ำต้มสำหรับลวกข้าวเดี๋ยวพอเราผัดอันนี้เสร็จมันจะได้เดือดพอกันพอดีเอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันดีกว่า อย่างแรกเลยตั้งเตาที่ไฟแรงตักเครื่องแกงค่ะ เครื่องแกง ชี้เครื่องแกงหยิบข้าวเป็นผู้ช่วยที่ดีมาก ตักมาสักประมาณ3 ช้อนพูน3 ช้อนพูนนะคะคราวนี้ปริมาณเนี่ย3 ช้อนแบบนี้เนี่ยเราดูว่าต่อไก่10 ชิ้นต่อข้าวครึ่งกิโลในวันนี้ อยากได้เข้มข้นไหม น่าจะอีกนิดนึงดีกว่า อีกนิดหนึ่งตอนนี้เรากำลังจะลงเครื่องทั้งหมดแล้วปอมแปมยืนผัดนะที่จะใส่ให้ผักชีมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้จากนั้นหอมไหม ผักชีลงไป ของจริงค่ะนี่ของจริงเห็นไหมคะหอมแล้วใช่ไหม หอมมาก แล้วดูเขียวสดขึ้นเขียวเข้มขึ้น ดังนั้นเราจะใส่นมเปรี้ยวที่เตรียมไปนี่ปอมแปมดูเห็นคะมันเป็นไข่ของมันอยู่ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใส่ผงกะหรี่ลงไปผงกะหรี่เนี่ยป้าป้อมจะไม่ใช้ผงกะหรี่ทั่วไปของจีนป้าป้อมพยายามจะเน้นเจ้าที่เป็นแขกร้านขายเครื่องเทศใดๆก็ตาม และตอนนี้นะคะถ้าสมมุติว่า
มีสีแซฟฟรอนก็ใส่สี แต่วันนี้ป้าป้อมมีแซฟฟรอนจริง ครับ ป้าป้อมก็จะใส่ลงไปค่ะ คราวนี้ล่ะ เราจะปรุงรสแล้วป้าป้อมจะปรุงรสด้วยเกลือป่น ครับ และก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายของป้าป้อมเนี่ยป้าป้อมใส่เพื่อให้เค็มอร่อยขึ้น เรากำลังจะเอาไก่ลงแล้ว และคันนี้พอลงไป คลุก ผัดให้มันเคลือบ แล้วเดี๋ยวน้ำของไก่ ครับ ก็จะออกมาผสม โอ้ กับน้ำเครื่องแกงที่เรา โอ้ ผัดไว้คันนี้ขั้นต่อไปในการทำข้าว อ่ะ เราต้องเรียกว่าลวกข้าว ลวกฮะ อ่ะลวกข้าว เราใช้เครื่องเทศ 3 อย่างค่ะ ให้ดิฉันเรียกอบเชย ถูกต้อง การพลู ไม่ใช่เหรอฮะ ใช่ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือกระวานค่ะ เก่งมาก นะครับ เอาล่ะ ง่ายนิดเดียว เราลวกข้าว เราก็ใส่ข้าวเราน้อยใช่ไหมอบเชย ครับ แค่แท่งเดียวหักครึ่งซะ ได้ครับ ใบลูกกระวานสัก 5 ลูก หลายคนไปหยิบเป็น พออย่าหยิบเยอะนะ หลายคนไปหยิบเป็นเฮเซลนัท กัดเข้าไปแล้วเป็นไงคะ ทำไมไม่กลิ่นเลย ซาไปทั้งปากค่ะ แล้วก็การพลูสัก 5 ก้านพอ วันนี้นะคะ ครับ เราใช้ข้าวหอมมะลิดูเม็ดสวยงาม ครับ นะคะ ข้าวหอมมะลิเนี่ยของป้าป้อมเนี่ยวันนี้เนี่ยในส่วนนี้ใช้ข้าวประมาณครึ่งกิโล ถ้าไปซื้อจากตลาดครึ่งกิโลก็เป๊ะ ฮะ ๆแต่ถ้าตวงเองที่บ้านก็ประมาณ 2 ถ้วยตวง โอเค พูน ครับ ๆของเรานะคะระหว่างรอน้ำเดือดอีกนิดนึงคนไก่เห็นมาก โอ้ตายแล้ว มากขึ้น ตายแล้ว คนไม่ให้ติดก้น ตอนนี้นะระหว่างเคี่ยวเนี่ยป้าป้อมใช้ไฟกลางนะคะปิดต่อเห็นไหม ครับ เริ่มเดือดแล้วนะ ปุดๆครับ เราปรุงรสนิด ครับ นึงก่อนด้วยเกลือ เกลือค่ะ เราจะเทข้าวสารของเราลงไปในหม้อเพื่อลวก โอเค เราใช้คำว่าลวกข้าว ครับ แล้วเราก็คนเพื่อให้ข้าวจมน้ำทั่วกันและไม่ติดก้น ฮะ นะคะ ตอนนี้ป้าป้อมลงไฟอ่อนแล้วนะคะ เพราะว่าไก่ของเราเริ่มสุกแล้ว เราต้องการความระอุของมันเท่านั้นเอง อันนี้นะคะ เราจะลวกให้ขอบเริ่มใสนิดหน่อย ขอบข้าว ถ้าจะดูใช่ อ๋อ ค่ะ ฮะ อีกนิดหนึ่งยังอันนี้ ครับ ยังไม่ใสนะคะ ฮะ ดูอย่างนี้คืออันนี้ยังไม่ใสยังขุ่นอยู่ขอให้ขอบข้าวใสขึ้นนิดหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปหุงต่อในนี้เข้าใจเลยไหมคะ แต่ ไม่ ว่า งั้นเดี๋ยวจะเฉก แต่ถ้าเราไม่ลวกเลย ข้าวจะไม่สุก อืม เพราะว่าในนี้มีของเหลวน้อยมาก ครับครับ อันนี้ อยากให้ปอมแปม ค่ะ ตักข้าวขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่ง ฮะ ของข้าวที่มีอยู่ ครั ใน บ นี้ ดูนะมันมีเท่าไหร่นี่อันนี้ป้าป้อมเรียกว่าใช้ได้แล้ว ค่ะ สำหรับข้าวแรก อ๋อนี่ความใสของ มีความใส ฮะ ขึ้น ฮะ อันนี้เนี่ยเราเรียกว่าข้าวล่าง ข้างล่าง ข้าวล่างคือข้าวที่จะลงไปติดอยู่กับไก่ด้านล่าง ครับ มันจะไม่มีสีคนไก่ทีหนึ่งสวยงาม พอแล้วค่ะไม่ต้องคน อันนี้ ปิด ข้าว ฝา ม่ต้ง ไว้ก่อน โอเค แล้วก็ โอ้ตื่นเต้นจัง ใส่แซฟฟรอนลงไปไหนหยิบซิ ไม่ต้องเยอะมาก แค่1 พินช์ นี่ป้อมแปมเห็นไหมคะ ข้าวเริ่มออกสีเหลืองอ่อนๆ ตรงนี้ถ้าคุณไม่ใช้แซฟฟรอนหรือย่าฝรั่งแท้ จะใช้สีย่าฝรั่งที่หาซื้อได้ ก็ได้ ตามร้านเครื่องเทศได้ค่ะ ข้าวบนเริ่มจะสุกแล้ว ป้อมแปม
เอาไปลงในหม้อข้าว ค่ะ เป็นข้าวบนค่ะ เกลี่ยข้าว เพื่อจะหมกไก่ของเราเห็นไหม อ๋อ นี่คือคำว่า ข้าวหมกไก่ ใช่ ใช่แล้ว ทุกท่านอย่าลืมนะคะ มันยังอยู่ที่ไฟอ่อน ฮะ เอาละค่ะ ปิดฝา เราปิดฝา ทิ้งไว้ประมาณ อันนี้ทิ้งไว้อีกประมาณน่าจะสักแค่ 15 นาที อ๋อค่ะ เบา ฮะ ๆ ต้องไฟเบา อ๋อ เพราะตอนนี้ นะคะ ข้าวสุกแล้ว ไก่มันก็สุกแล้ว ใช่แล้ว โอ้ยนี่ไง ๆ น้ำจิ้มของเราไม่ใช่อาจารย์เฉยๆ เราจะกินแตงกวาเปล่า แต่น้ำจิ้มของเราจะเป็นสูตรนึกออกมาที่เป็นสีเขียว อ่าฮะ สดแต่ก่อนอื่นเลย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ล้างมีด ต้มน้ำเชื่อม อ๋อเหรอ ต้มน้ำอาจารย์นั่นเอง อ่า นะคะ ในสูตรของป้าป้อมนะคะ ค่ะ การต้มอาจารย์จะใช้อะไรตวงก็ตามที น้ำตาลทรายกับน้ำส้มจะเท่ากันเสมอ น้ำตาลใส่น้ำส้มสายชู ใช่ เท่ากัน ค่ะ ในปริมาณนั้นนะคะป้าป้อมจะใส่เกลือไปอี ค่ะ ก แค่นี้ อ๋อ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วรอเขาเดือดนิดนึง อันนี้ นะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำเปล่า ไม่ อา ต้อง จารย์เรา ค่ะ ไม่ใส่น้ำเปล่า ไม่เลย ใช่ห ค่ะ การทำอาจารย์ของป้าป้อมนั้นป้าป้อมจะไม่ใส่น้ำเปล่า ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเรามีผักหรือมีใบอะไรลงไปเนี่ยเขาก็จะ ใส่น้ำ มีคายน้ำของเขาออกมาเองเมื่อโดนน้ำส้มทำน้ำอาจารย์เสร็จแล้ว ค่ะ หันไปดูข้าวที่หุง โอ๊ยได้สิ กว่า ค่ะ ว่าเป็นยังไง ว้าว วางไว้ ปรบมือ ที่ คนดู ผ้า ปรบมือ แล้วค่อยๆคนเลยค่ะถึงข้างล่างขึ้นมาเห็นไหมคะ อุ๊ย เห็นไหม สีมัน คะ งามมากเลยอ่ะ อ่า ใช่ครับ ตกตลอดเวลา โอ้สวยงามเห็นไหมคะ สวยจริงค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงค่ะ แล้วเดี๋ยวเกลี่ยให้เขาเสมอนะ แล้วก็ปิดฝา เปลี่ยนให้เสมอคือ ใช่ทุกอย่าง ให้ เสมอ ให้ห กั น้าน มัน ใช่ แบนๆใช่ไหม ค่ะ ฮะ ใช่ค่ะ อันนี้เนี่ยถ้าอิงเข้ามาในวิธีการทำครัวแบบไทย ค่ะ เราเรียกว่าการหุงข้าวไม่เช็ดน้ อืม ำคือเราต้องกะปริมาณของเหลวและข้าวให้พอดีกัน ค่ะ นี่ไงคะเหตุผลที่ป้าป้อมจำเป็นจะต้องตวงในการทำข้าวหมกไก่ คือถ้าเราไม่ตวงข้าวเราจะไม่สุกสวยนะคะ คราวนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มกัน น้ำจิ้มของเราในวันนี้นะคะ มันจะหอมมากเลย เพราะว่าป้าป้อมเลือกใช้กระเทียม ฮะ พริกขี้หนูสวน โอ้ ผักชีฝรั่ง โอ้ดีมากเลยครับ และสะระแหน่ เอาละค่ะปอมแปม อุ้ยดีก็ล้างน้อ อ่ะ ย ถือไว้นะ และป้าป้อมขอใส่นี้ลงไปหน่อย ครับ คืออันนี้ของเราเย็นแล้วนะคะ กลิ่นมิ้นท์มัน กลิ่นมิ้นท์ โอ้ย กลิ่ มันดี ผั มาก ชีฝรั่ง เลยอ่ะ หอมมาก คนหนึ่งทำน้ำจิ้ม คนหนึ่งก็คอยดูข้าวในหม้อไป มันจะได้ไม่มีอะไรเสียหายไม่มีอะไรไหม เดี๋ยวหลังจะชวนกระเทยท่านอื่นๆมาช่วยอีกครับ คิดว่าพี่เหนื่อยไม่พอใช่ไหมคะ ที่เราทำก็คือเราก็ละลายลงไปในน้ำอาจารย์ที่เราเตรียมไว้ ครับ เป็นไง อืมโอ๊ยข้าวสุกแล้วข้าวสุก ข้าว แล้ว สุ ก็ ก ห แต่ อ ว่าม มาก มันต้องการการระอุอีกนิดนึง แต่การระอุที่ว่านี่ อันนี้แปลว่าเราเสร็จแล้ว ก็แค่ปิดฝา แล้วก็ดับ ปิด ไฟ ไฟ แล้วก็ยกลงผัก โอ้ยมันหอมแล้วก็โอ๊ยตายแล้ว น้ำตาจะไหล และน้ำจิ้ม ก็ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เย้ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องใช้และสำคัญ
กับกลิ่นรสของข้าวหมกไก่ นั่นคือหัวหอมเจี อ๋ ย อ ว ค่ะ หอมเจียวเนี่ยมีขาย อ๋อค่ะ สำเร็จนะคะ แต่เลือกดีๆ เพราะว่าบางอันเนี่ยจะผสมแป้งเยอะเกินไป เมื่อเราแยกไก่ออกมาแล้วใส่เนยแขกหรือกีลงไปค่ะ ค่ะ เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ